โคตรใหญ่แล้วพอมาเห็นแล้วจริงๆดิกระโดดลงก่อนนะเลยขับได้ปะไม่ใช่อยู่หลังรถคันรถไปคันนึงไปอยู่หลังรถไม่เลนซ้ายเหรอไปอยู่เลนซ้ายเอาไม่อยู่เลนซ้ายอ่ะไม่ใช่อยู่เลนซ้ายของรถอ่ะติดไม่ใช่ไปอยู่หลังรถเนี่ยมันไม่ทำร้ายก็เลยบอกว่าให้ไปดูหูมาดิเขาอารมณ์ดีเขาจะบาดถึงเราต่อมาเหรอก ลับไหมกลับเลยตัวโคตรใหญ่แล้วพอมาเห็นแล้วจริงๆ